ผู้ฟังทุกท่านขณะนี้คุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ของเราอาจได้รับผลกระทบจากปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเราขอแนะนำตามมาตรการการป้องกันดังต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในพื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูงหากจำเป็นควรสวมหน้ากากอนามัยชนิดที่สามารถป้องกันและกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ 2. ปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิดเพื่อป้องกันและลดปริมาณฝุ่นที่เข้ามาในอาคารและเปิดเครื่องฟอกอากาศหากมี 3. ติดตามสถานการณ์คุณภาพอากาศอย่างใกล้ชิดจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เช่นแอปพลิเคชัน Thai for Thai หรือเว็บไซต์กรมควบคุมมลพิษ4. ลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลและใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพื่อช่วยลดการปล่อยมลพิษ 5. หลีกเลี่ยงการเผาขยะและวัสดุเหลือใช้ทุกชนิดเพื่อลดการปล่อยมลพิษสู่บรรยากาศเราขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพของตนเองและคนที่ท่านรักให้ดีและร่วมมือกันลดมลพิษเพื่อคุณภาพอากาศที่ดีขึ้นขอบคุณค่ะ